ครับเจอลมแรงแล้วครับว้าวจุฬา104 เซนครับไม่เจอลมแรงมา2แล้วครับวันนี้เจอลมแรงครับเข้าดูกันที่เลยแรงมาแล้วครับรอดไม่รอดไม่รอดครับรอดครับ